นางศรีวรรณ ศรีบัณฑิตอายุ 48 ปีบ้านผาบ่องหมู่ที่ 12 ตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนอาชีพเกษตรกรรมมีสมาชิกในครัวเรือนจำนวน 4 คนครอบครัวของนางศรีวรรณให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของกิจกรรมในชุมชนจึงทำให้นางศรีวรรณมีบทบาทหน้าที่หลายด้านในการร่วมพัฒนาชุมชนอาทิเช่นดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่องคณะกรรมการหมู่บ้านอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่บ้านกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านอสม.อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรืออพม.อาสาสมัครมาลาเรียและหมอดินอาสานอกจากนี้ครัวเรือนยังเป็นสมาชิกและมีบทบาทสำคัญในกลุ่มของชุมชนจำนวน 6 กลุ่มได้แก่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองกองทุนแม่ของแผ่นดินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านกลุ่มสตรีแม่บ้านและอสม.ครอบครัวของนางศรีวรรณมีการจัดสรรเนื้อที่จำนวน 9 ไร่เป็น 5 ส่วนดังนี้ทำนาปลูกข้าวจำนวน 2 ส่วนปลูกผักจำนวน 1 ส่วนเลี้ยงสัตว์จำนวน 1 ส่วนเลี้ยงปลาจำนวน 1 ส่วนโดยปลูกข้าวปีละ 2 ครั้งทำนาปีปลูกข้าวหอมมะลิทำนาปรังปลูกข้าวกอขอทำสวนปลูกกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่มะนาวมะม่วงฝรั่งมะเฟืองหวานชมพู่สับปะรดแก้วมังกรมะกอกมะละกอส้มโอไร่ข้าวโพดหวานปลูกผักสวนครัวเช่นชะอมมะเขือผักบุ้งพริกไทยข่าตะไคร้กระเทียมหอมแดงผักกูดซึ่งพืชผักสวนครัวเหล่านี้สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนของนางศรีวรรณทั้งรายได้รายวันรายเดือนและรายปีโดยเฉพาะผักบุ้งที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเป็นกอบเป็นกำจำนวนต่อปีมีรายได้เป็นแสนบาทเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงปลาดุกปลานิลปลาช่อนเลี้ยงกระบือเป็ดไก่พื้นเมืองและสุกรไว้จำหน่ายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งอันนี้พืชผลที่ได้จากการทำพืชผักสวนครัวค่ะขายทุกวันค่ะมีรายได้ทุกวันผักกูดค่ะผักชะอมค่ะอันนี้ผักน้ำค่ะแล้วนี่ผักหวานนี่เกิดจากการเลี้ยงเป็ดค่ะเก็บเป็ดไข่เป็ดขายทุกวันค่ะเช่นมะนาวค่ะลูกละ1 บาทอันนี้มะเขือเปราะบ้านละ4 บาทค่ะอันนี้ผักเสี้ยวถุงละ8 บาทค่ะอันนี้มะเขือพวงถุงละ4 บาทค่ะอันนี้พริกถุงละ4 บาทอันนี้ข่ามาละ4 บาทอันนี้ค่ะที่สร้างรายได้ให้ครอบครัวของสมาชิกของเราค่ะคือผักบุ้งเงินแสนค่ะครอบครัวนางศรีวรรณจึงเป็นจุดเรียนรู้สัมมาชีพชุมชนที่มีหน่วยงานต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานและเรียนรู้ด้านการทำการเกษตรเป็นประจำสิ่งสำคัญที่ทำให้การวางแผนในการประกอบอาชีพประสบผลสำเร็จนั่นคือการจัดทำบัญชีครัวเรือนอย่างสม่ำเสมอทำให้รู้รายรับรายจ่ายรู้สถานะเศรษฐกิจของครัวเรือนสามารถวางแผนชีวิตได้ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นและฟุ่มเฟือยมีเงินออมไม่มีหนี้โดยครัวเรือนของนางศรีวรรณเป็นสมาชิกและได้ออมเงินสัจจะในกลุ่มออมทรัพย์และกองทุนหมู่บ้านออมเงินฝากกับธนาคารเช่นโครงการเงินออมลูกรักฝากเงินออมทรัพย์กับธนาคารกรุงไทยนำมาสู่การวางแผนการเงินของครอบครัวได้อย่างมีประสิทธิภาพครัวเรือนมีเงินฝากจากการออมสร้างภูมิคุ้มกันในครัวเรือนมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ผลดีจากการทำบัญชีครัวเรือนนี้จะได้รู้ถึงการจ่ายเงินของครัวเรือนค่ะจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายค่ะวันหนึ่งนี้ต้องมีรายรับ350 บาทต่อวันค่ะปัจจุบันครอบครัวของนางศรีวรรณมีความอบอุ่นเข้าใจกันไม่ใช้ความรุนแรงในครอบครัวเป็นครอบครัวปลอดยาเสพติดและเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินไม่มีหนี้นอกระบบมีความสุขมีกินมีใช้เหลือขายสร้างรายได้แบ่งปันให้เพื่อนบ้านเป็นครัวเรือนต้นแบบในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติจนเห็นผลเป็นรูปธรรมและสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนในชุมชนครอบครัวคุณศรีวรรณนะคะสมควรได้รับการยกย่องเป็นครอบครัวสัมมาชีพตัวอย่างของชุมชนหรือว่าของตำบลของเรานะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็ได้น้อมนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9มาใช้ในชีวิตประจำวันมาโดยตลอดนะคะก็ได้คัดเลือกของคุณศรีวรรณศรีบัณฑิตนะคะเป็นครัวเรือนสามัคคีชุมชนตัวอย่างในของระดับอำเภอค่ะเนื่องจากครัวเรือนนี้ที่ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและสามารถมาเป็นแบบอย่างของครัวเรือนอื่นได้นะคะและครัวเรือนคุณศรีวรรณศรีบัณฑิตได้รับคัดเลือกให้เป็นครัวเรือนสามัคคีในระดับจังหวัดนะคะค่ะในฐานะของพนากรนะคะที่ได้มาสนับสนุนส่งเสริมครัวเรือนสามัคคีชุมชนนะคะก็จะส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มเพื่อให้เกิดการต่อยอดขยายผลให้เกิดความยั่งยืนในชุมชนต่อไปค่ะครับสวัสดีครับผมนายอำนาจสร้อยสุวรรณนะครับในฐานะพนักงานอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับก็ดีใจนะครับที่ได้มาส่งเสริมครัวเรือนสามัคคีคุณศรีวรรณศรีบัณฑิตนะครับในฐานะพนักงานอำเภอก็เข้ามาสนับสนุนโครงการสนับสนุนครัวเรือนสามัคคีชุมชนดีเด่นนะครับซึ่งอำเภอเมืองก็ได้คัดเลือกคุณศรีวรรณศรีบัณฑิตซึ่งเป็นครัวเรือนสามัคคีของหมู่ที่ 12 ตำบลผาบ่องนะครับเข้ารับการคัดสรรเป็นครัวเรือนสามัคคีดีเด่นในระดับอำเภอนะครับซึ่งก็ไม่พลาดจากที่เราคิดไว้เนื่องจากว่าคุณศรีวรรณเป็นครัวเรือนที่ทำกิจกรรมใช้ที่ดินที่เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับทุกตารางนิ้วทำเป็นเงินเป็นทองนะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่เขาทำแล้วมีความสุขเพราะตรงกับคำว่าสามัคคีเป็นอาชีพที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นและไม่เบียดเบียนตนเองโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมทำให้เป็นครัวเรือนตัวอย่างได้อย่างดีเป็นจุดเรียนรู้ศูนย์เรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องเกษตรเรื่องปศุสัตว์นะครับแล้วก็เป็นคนที่จะขยายผลให้กับครัวเรือนอื่นๆข้างเคียงจากที่เราส่งเสริมเพียงแค่800 บาทจากโครงการกิจกรรมของกรมนะครับในฐานะภาคการอำเภอเนี่ยก็ภูมิใจกับครัวเรือนของคุณศรีวรรณศรีบัณฑิตเป็นอย่างมากก็คิดว่าคุณศรีวรรณศรีบัณฑิตเป็นครัวเรือนตัวอย่างที่เหมาะสมที่จะเป็นตัวอย่างให้กับครัวเรือนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อไปครับ ผลของการทำเศรษฐกิจพอเพียงแล้วนำเศรษฐกิจพอเพียงนี้มาใช้ในการดำรงชีวิตของเราตลอดค่ะทำให้ครอบครัวของเราไม่มีหนี้มีเงินออมและมีความสุขค่ะ